ไปดูนะครับเรื่องราวของพรรคก้าวไกลกันสักหน่อยนะฮะสัปดาห์นี้เนี่ยต้องบอกว่าพรรคก้าวไกลเขาก็เตรียมขยับสู้ในคดียุบพรรคก้าวไกลอีกรอบหนึ่งนะเพราะว่าเขาจะส่งหนังสือไปยังสำนักงานเลขาธิการศาลนะตามที่หัวหน้าพรรคก้าวไกลคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนบอกเอาไว้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะเพื่อขอให้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเปิดห้องพิจารณาไต่สวนคดียุบพรรคก้าวไกลนะครับอันจะเป็นการเปิดโอกาสให้พรรคได้สู้คดีอย่างเต็มที่คราวนี้แหละข่าวว่าพรรคก้าวไกลจะยื่นบัญชีพยานบุคคลเพื่อให้ศาลรัฐธรรมนูญเรียกมาให้ถ้อยคำกลางห้องพิจารณาคดีนี้ด้วยโดยคาดว่าบุคคลที่พรรคก้าวไกลจะยื่นบัญชีรายชื่อพยานไปให้นอกจากจะมีแกนนำของพรรค2 คนก็คือพิธาลิ้มเจริญรัตน์และชัยธวัฒน์ตุลาธนก็ยังน่าจะมีพยานบุคคลภายนอกที่อาจจะเป็นใครนักวิชาการนักกฎหมายคนเหล่านั้นนะท่านผู้ชมถ้าเอ่ยชื่อไปเนี่ยท่านก็คงจะรู้ดีว่าที่เคยมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์และการล้มล้างการปกครองนะในทางที่เมื่อมาให้ถ้อยคำแล้วแน่นอนว่าคงจะต้องเป็นคุณต่อพรรคก้าวไกลแล้วทำให้คิดว่ารอดพ้นจากคดียุบพรรคแต่ก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของ9 ตุลาการศาลนะครับว่าจะพิจารณาเรื่องนี้อย่างไรคืออาจจะให้เปิดห้องไต่สวนพิจารณาคดีแต่ศาลรัฐธรรมนูญอาจเห็นว่าไม่จำเป็นต้องเรียกพยานบุคคลตามบัญชีรายชื่อที่พรรคก้าวไกลส่งมาก็ได้คงจะให้แค่ฝ่ายผู้ร้องก็คือกกต.กับฝ่ายผู้ถูกร้องก็คือพรรคก้าวไกลมาให้ถ้อยคำและทั้ง2 ฝ่ายก็อาจจะได้แถลงปิดคดีด้วยวาจาเพียงเท่านี้ก็ยังได้แล้วทางไงต่อจากนั้นก็แจ้งต่อผู้ร้องผู้ถูกร้องว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจะนัดลงมติและอ่านคำวินิจฉัยในวันใดนะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวต้องรอดูกันในวันพุธที่จะถึงนี้ว่าจะมีความคืบหน้าอย่างไรเพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญได้ส่งเอกสารคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาไปให้กกต.แล้วเพื่อให้พิจารณาถ้ากกต.ติดใจก็อาจจะส่งเอกสารข้อโต้แย้งคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหากลับไปที่ศาลรัฐธรรมนูญภายในวันพุธนี้หรือถ้าไม่ทันก็อาจจะเป็นสัปดาห์หน้าแต่ทีนี้คำถามต่อว่าแล้วถ้ากกต.ไม่ติดใจล่ะไม่ได้มีการขอใช้สิทธิ์ส่งเอกสารนี้ก็จะทำให้การประชุมตุลาการศาลที่จะเกิดขึ้นในวันพุธนี้อาจพิจารณากันได้เลยว่าตกลงจะให้เปิดห้องพิจารณาไต่สวนคดียุบพรรคก้าวไกลตามที่ก้าวไกลต้องการหรือเปล่าซึ่งถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยก็คงจะใช้เวลาอีกสักระยะกว่าคดีจะจบนะครับแต่หากไม่มีการเปิดห้องไต่สวนก็คงจะไม่เกิน3 สัปดาห์ต่อจากนี้แหละครับแล้วไม่แน่เนี่ยนะฮะศาลรัฐธรรมนูญอาจนัดลงมติวินิจฉัยคดีได้ซึ่งการแถลงข่าวของพรรคก้าวไกลถ้าสรุปประเด็นสำคัญในเอกสารคำชี้แจง9 ข้อนะครับที่แถลงไปเมื่อวานนี้มี4 ข้อหลักเดี๋ยวไล่ดูกันนะฮะ1คือกระบวนการยื่นคำร้องของกกต.ที่ยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญให้ยุบก้าวไกลและขอให้ศาลรัฐธรรมนูญตัดสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งกรรมการบริหารพรรคเป็นเวลา10 ปีไม่ชอบด้วยกฎหมายเอาแค่หัวข้อนี้ก็บอกว่าไม่ชอบด้วยกฎหมายแล้วครับถัดมาเขาอ้างเหตุผลบอกว่าเพราะก่อนกกต.มีมติเอาผิดก้าวไกลและส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญกกต.ไม่ให้โอกาสพรรคในฐานะผู้ถูกร้องเข้ารับทราบข้อกล่าวหาและได้โต้แย้งแสดงพยานหลักฐานเพื่อสู้คดีข้อที่2ฮะศาลรัฐธรรมนูญไม่มีเขตอำนาจพิจารณาคดีหรือวินิจฉัยคดีนี้และไม่มีอำนาจตัดสิทธิ์การเลือกตั้งกรรมการบริหารพรรคโอ้โหนี่เข้าใจไปขนาดนั้นเลยนะแล้วที่ผ่านมานะอนาคตใหม่ยุบเพราะอะไรก็ศาลรัฐธรรมนูญไม่ใช่เหรอครั้งนี้มาก็บอกว่าไม่ชอบด้วยกฎหมายซะอีกมาดูข้อ3ครับข้อกล่าวหาในประเด็นที่เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวและแสดงออกของสสในก้าวไกลไม่ได้เป็นการล้มล้างหรือเป็นปฏิปักษ์ต่อระบบการปกครองไม่ว่าจะเป็นการเสนอร่างแก้ไข
กฎหมายมาตรา 112 การนำเรื่องนโยบายแก้112 ไปหาเสียง การใช้ตำแหน่งสสไปยื่นประกันตัวผู้ต้องหาคดี112 อันนี้ทางก้าวไกลว่านะครับถัดมาข้อที่ 4เขาบอกว่าหากมีการยุบพรรคและตัดสิทธิ์ทางการเมืองก็ต้องได้สัดส่วนกับความผิดและการพิจารณาโทษต้องสอดคล้องกับกรรมการบริหารพรรคในช่วงที่ถูกกล่าวหาซึ่งรายละเอียดส่วนนี้แหละฮะที่พิธาลิ้มเจริญรัตน์ที่เป็นประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคเนี่ยครับเป็นหัวหน้าพรรคในช่วงเกิดเหตุตามคำร้องของคดียุบพรรคก้าวไกลซึ่งพิธาก็เสนอประเด็นต่อสู้ที่ยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญไว้สรุปเอาไว้9ข้อก็แยกเป็นแต่ละหมวดหมู่นะครับเนี่ยนะฮะเขาก็บอกว่าพรรคก้าวไกลไม่มีโอกาสได้รับทราบข้อเท็จจริงโต้แย้งหรือจะนำพยานหลักฐานไปชี้แจงกับกกต.ฉะนั้นการยื่นคำร้องคดีนี้ขัดต่อระเบียบที่กกต.ตราขึ้นเองโยนไปที่กกต.อีกและการยื่นคำร้องในครั้งนี้จึงไม่ชอบด้วยกฎหมายแล้วก็ยกตัวอย่างบอกว่าอย่างคดีล้มล้างการปกครองล่ะจำได้ไหมฮะคำวินิจฉัยของศาลเมื่อ30 มกราคม 67เนี่ยหลายคนอาจคิดว่าข้อเท็จจริงได้รับการวินิจฉัยเป็นที่สุดแล้วแต่กกต.ยังใช้คำวินิจฉัยในคดีวันที่31เป็นหลักฐานเดียวที่จะไปยื่นยุบพรรคก้าวไกลนี่เขายกตัวอย่างนะครับบอกว่าในคดีแพ่งไม่ผูกพันคดีอาญาแม้จะเป็นข้อเท็จจริงเดียวกันซึ่งเนื่องจากความเข้มข้นของมาตราการพิสูจน์คดีแพ่งต่ำกว่าคดีอาญาและแถมนายพิธาเนี่ยนะยังไปยกเคสที่สสก้าวไกลเคยเข้าชื่อกันเสนอแก้ไขมาตรา 112 ซึ่งเป็นประเด็นหนึ่งที่หลายคนมองว่าเนี่ยแหละเป็นเหตุผลที่ศาลอาจจะสั่งยุบพรรคก้าวไกลมาอธิบายด้วยนะครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่ท่าทีของพิธาที่ดูจะแข็งกร้าวในการแถลงข่าวเมื่อวานนี้แต่ก็เห็นได้ว่าไม่ถึงกับจะไปพุ่งชนศาลรัฐธรรมนูญอย่างที่เคยคิดเอาไว้ยังดูเหมือนมีอารมณ์แบบหมอบคล้ายๆแบบเหมือนขอความเมตตาอยู่ในใจนะแต่ก็จะบอกว่าสิ่งที่ศาลจะพิจารณาออกมาถ้ายุบเนี่ยบอกแล้วมันไม่ชอบด้วยกฎหมายดูแล้วจะก็เหมือนที่ให้ใครชัยธวัฒน์ออกมาให้สัมภาษณ์นี่แหละตรงไหนที่มันไม่ชอบด้วยตรงไหนที่มันไม่ชอบด้วยกฎหมายเอาอย่างนี้ดีกว่าตรงไหนที่มันไม่แต่ละข้อที่ผมอ่านให้ฟังเนี่ยได้มาเนี่ยนะแต่ละข้อเลยนะจะมาบอกว่าเขาใช้คดีแค่คดีล้มล้างการปกครองที่ศาลรัฐธรรมนูญหยิบขึ้นมา30 มกราเท่านั้นเหรอการกระทำคุณมันชัดขนาดนี้แล้วเนี่ยถ้าเราย้อนหลังกลับไปเนี่ยเรื่องของล้มล้างการปกครองเนี่ยนะมันไม่ใช่แค่พฤติกรรมการกระทำเดียวครับใช่ไหมฮะพฤติกรรมการกระทำการหาเสียงการที่มีคนของพรรคคุณไปร่วมชุมนุมกับพวก3 นิ้วการที่สสของพวกคุณเนี่ยไปใช้ตำแหน่งประกันตัวคนที่มีคดี112ติดตัวตลอดเวลาแม้กระทั่งตัวคุณเองด้วยใช่ไหมครับมันไม่มีพฤติกรรมเดียวอย่างเดียวนะที่เห็นเรื่องนี้เรื่องเดียวอย่างเดียวแล้วศาลก็จะมีคำวินิจฉัยเรื่องนี้มันไม่ใช่มันมีหลายๆอย่างมาเป็นองค์ประกอบถามว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีคนของก้าวไกลสสก้าวไกลไปร่วมชุมนุมกับพวก3 นิ้วมีไหมอย่าตอบว่าไม่มีนะเสียหมาเลยนะถามว่ามีสสของก้าวไกลที่ผ่านมาเนี่ยใช้ตำแหน่งสสเนี่ยไปประกันตัวคนที่มีความผิดตามมาตรา112กี่ครั้งกี่คนแล้วอย่าตอบว่าไม่มีนะเสียหมานะ เสียหมาเลยนะเหตุผลต่างๆเหล่านี้แหละใช่ไหมครับที่ศาลเขาเคยบอกมาในรายละเอียดไงมันไม่ใช่มีเรื่องเดียวดูพฤติกรรมของพวกคุณด้วยแม้แต่ตัวพิธาเองก็เคยใช้ตำแหน่งสสประกันตัวคนมีความผิดมาตรา112หรืออย่าบอกว่าไม่เคยนี่นะครับคุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมนะครับโพสต์ออกมาว่าผมคิดว่าพี่น้องคงได้ฟังคำแถลงว่าพิธาและก้าวไกลโกหกประชาชนเรื่องอะไรบ้างในประเด็นที่ศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยยุบหรือไม่ยุบพรรคก้าวไกลทั้งที่ก่อนหน้านี้ศาลรัฐธรรมนูญท่านก็ได้มีคำสั่งไม่ให้พรรคก้าวไกลมีการแสดงความคิดเห็นที่เป็นการชี้นำประชาชนแต่พวกคุณไม่สนใจทั้งที่หัวใจของประชาธิปไตยคือเคารพกฎหมายและคำสั่งศาลสิ่งที่คุณแถลงแนวทางในการต่อสู้ของพวกคุณไม่ต่างจากการเอาสีข้างเข้าถู
แน่ใจหรือว่าเรื่องการยกเลิกมาตรา112ของพวกคุณยังคงไว้ซึ่งพระราชอำนาจพระเกียรติยศของสถาบันพระมหากษัตริย์อยากฝากพิธาและก้าวไกลหยุดอ้างความเป็นประชาธิปไตยและพรรคการเมืองที่เป็นตัวแทนประชาชนหัวใจของประชาธิปไตยสิ่งหนึ่งก็คือเคารพกฎหมายและคำตัดสินของศาลถ้าศาลสั่งแล้วคุณไม่ฟังก็เท่ากับว่าประชาธิปไตยมั่วๆของพวกคุณมันไปต่อไม่ได้มีคำสั่งว่าไม่ให้พรรคก้าวไกลได้แสดงความคิดเห็นเป็นการชี้นำประชาชนแต่ไปมาพวกคุณก็ไม่ฟังคุณไม่รู้เหรอว่าหลักการสำคัญอันหนึ่งของระบอบประชาธิปไตยนั่นคือเคารพกฎหมายและเคารพคำสั่งหรือคำวินิจฉัยของศาลแต่พวกคุณก็ไม่สนใจและถ้าพวกเราได้มีโอกาสได้ฟังคุณพูดอยู่หลายประเด็นคุณก็พูดเอาดีเข้าตัวเอาชั่วเข้าคนอื่นประชาชนอาจจะตามไม่ทันพวกคุณแต่อย่างน้อยสิ่งที่พวกคุณพูดคือสิ่งที่คุณควรจะแถลงต่อศาลไม่ใช่แถลงต่อประชาชนเพราะคุณต้องพูดเอาแต่ได้อยู่แล้วประชาชนเขาไม่รู้กฎหมายในเชิงลึกอย่างที่พวกคุณต้องการจะชี้นำหรอกแต่สิ่งที่ผมต้องการจะสื่อสารคือแต่อย่างน้อยๆสัมผัสได้ว่าการที่คุณบอกว่าคุณยังคงไว้ซึ่งพระราชอำนาจและการเทิดพระเกียรติขององค์พระมหากษัตริย์หรือสถาบันพระมหากษัตริย์ถามว่าจริงเหรอคุณแน่ใจเหรออย่าลืมว่าด้วยสามัญสำนึกของประชาชนหรือแม้แต่คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญท่านก็ชี้เห็นแล้วว่านี่คือกระบวนการทำให้เกิดการชำรุดทรุดโทรมเสื่อมทรามอ่อนแอและนำสู่การล้มล้างแล้วถามว่าคุณพูดแบบนี้เพื่ออะไรผมย้ำกับพรรคก้าวไกลย้ำกับนายพิธานะครับว่าคุณหยุดอ้างระบอบประชาธิปไตยคุณหยุดอ้างพรรคการเมืองที่เป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนเพราะหัวใจสำคัญของประชาธิปไตยอันหนึ่งก็คือการเคารพกฎหมายการเคารพคำสั่งหรือคำตัดสินของศาลการที่คุณไม่สนใจคุณเอาแต่ได้สุดท้ายประชาธิปไตยที่คุณพูดมันก็ไปไม่รอดนี่นะฮะแล้วก็เมื่อวานนี้ทางประธานกกต.คุณอิทธิพรบุญประคองก็ให้สัมภาษณ์หลังจากที่พิธาแถลงเนี่ยนะครับเนี่ยนะฮะคุณอิทธิพรเนี่ยบอกว่าการดำเนินการทั้งหมดเป็นไปตามระเบียบสืบสวนสอบสวนซึ่งตามระเบียบว่าด้วยการตรวจสอบข้อเท็จจริงไม่จำเป็นต้องทำเช่นนั้นนะฮะส่วนการยื่นคำร้องโดยมีหลักฐานเดียวคือคำวินิจฉัยของศาลที่สั่งให้ก้าวไกลหยุดการกระทำเกี่ยวกับการหาเสียงด้วยนโยบายยกเลิกแก้มาตรา112คุณอิทธิพรบอกว่าที่จำเป็นต้องส่งเรื่องไปที่ศาลรัฐธรรมนูญเพราะกฎหมายมาตราที่เกี่ยวข้องระบุเอาไว้ว่าเมื่อกกต.มีหลักฐานอันควรเชื่อว่ากระทำผิดคือคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญแต่หากไม่มีคำวินิจฉัยนี้ก็จะต้องเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบข้อเท็จจริงตามระเบียบของกกต.เดี๋ยวลองฟังดูนะฮะคือมันเป็นการดำเนินการไม่ใช่ตามระเบียบสืบสวนไต่สวนนะครับเป็นการดำเนินการตามระเบียบว่าด้วยการตรวจสอบข้อเท็จจริงระเบียบว่าด้วยการตรวจสอบข้อเท็จจริงไม่จำเป็นต้องทำเช่นนั้นครับแล้วในส่วนหลักฐานที่พรรคก้าวไกลเขาบอกว่ากกต.เนี่ยใช้คำพิจารณาของศาลก่อนหน้านี้ที่เมื่อ31 มกราคมเป็นหลักฐานเพียงชิ้นเดียวส่วนตัวคาดว่ามันจะเพียงพอต่อการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญครับผมตอบในนามคนเดียวนะครับว่าที่จำเป็นต้องส่งเรื่องไปศาลรัฐธรรมนูญเพราะว่ามาตราที่เกี่ยวข้องบอกว่าเมื่อกกต.มีหลักฐานอันควรเชื่อว่าครับหลักฐานอันควรเชื่อว่านี่ก็คือคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเราถึงส่งไปครับถ้าไม่มีคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเราอาจจะต้องดำเนินกระบวนการตรวจสอบข้อเท็จจริงรวบรวมพยานหลักฐานมากกว่านี้ครับนี่นะฮะมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ